สวัสดีปีใหม่ค่ะปีใหม่นี้บ้านสวนไก่แก้วก็ขอมอบพันไม้สวยๆสีสันสดใสมีความหมายดีๆเป็นมงคลมาฝากทุกคนเนื่องในวันปีใหม่นี้นะคะเป็นพันไม้ที่มีชื่อว่าต้นสุขสมใจปองค่ะซึ่งอยู่ในตระกูลของอักโกลนิมานะคะความสวยและสีสันสดใสหวังว่ามามอบให้เนื่องในวันปีใหม่จะสุขสมใจปองกันนะคะลำต้นเขาก็จะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็กมีอายุได้หลายปีลำต้นและก้านใบค่อนข้างจะเป็นสีขาวค่ะและอาจจะมีสีชมพูและสีเขียวปนแซมเล็กน้อยเพื่อความสวยงามลงตัวได้เลยทีเดียวนะคะลักษณะใบก็เป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนคล้ายรูปไข่ค่ะปลายใบแหลมมีติ่งโคนใบมนคล้ายรูปหัวใจสวยงามมากๆเลยนะคะขอบใบค่อนข้างเรียบใบหนาคล้ายแผ่นหนังมีความเกี้ยงเป็นมันเลยค่ะเอามามอบให้วันนี้หวังว่าจะถูกใจและชื่นชอบทุกคนนะคะลักษณะใบค่อนข้างจะเป็นสีแดงหรือสีชมพูเข้มและมีขอบสีเขียวล้อมรอบค่ะใบนี้ค่อนข้างจะเป็นสีแดงเข้มชัดเจนแซมด้วยขอบเขียวเบาบางเล็กน้อยนะคะและอาจจะมีสีเขียวปะปนมากขึ้นเรื่อยๆจนไปถึงเส้นกลางใบได้เลยค่ะเพิ่มสีสันให้เขาได้อย่างสวยงามและมีความวิจิตรการตาเพิ่มมากขึ้นเลยนะคะทุกคนถิ่นกำเนิดก็มาจากเขตร้อนทั่วๆไปในเขตเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี่ล่ะค่ะต้นสุขสมใจปองเขาค่อนข้างจะชอบดินร่วนผสมอินทรีย์วัตถุอย่างเช่นกับมะพร้าวหรือเศษใบไม้ทั่วๆไปชอบน้ำในปริมาณมากแต่อย่าให้แฉะเกินไปนะคะอาจจะทำให้รากเน่าได้ค่ะชอบแสงแดดรำไรหรือชอบอยู่ในที่ร่มนะคะแต่แดดสามารถส่องถึงได้สวยงามมากๆเลยนะคะวิธีขยายพันธุ์ก็ด้วยการเพาะเมล็ดหรือการแยกหน่อและปักชำค่ะและต้นสุขสมใจปองนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ปลูกไว้ในที่ร่มนะคะเขาค่อนข้างที่จะโตเต็มที่แล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยค่ะบางพื้นที่อาจจะเรียกว่าต้นอัญมณีแดงแก้วกัญจนาหรือช้างแดงนะคะถ้าท่านใดที่อยากจะส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาได้ก็เรียนเชิญเลยค่ะสามารถแบ่งปันความรู้กันได้นะคะต้นนี้ค่อนข้างจะเพอร์เฟกต์มากๆเลยค่ะสวยงามมากเลยใช่ไหมคะทุกคนเอามาฝากกันในวันปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขสมใจปองดังชื่อต้นไม้ที่เป็นมงคลเช่นนี้นะคะลักษณะดอกเขาค่อนข้างจะเป็นช่อดอกแบบช่อเชิงรถมีกาบออกบริเวณซอกใบตรงกลางยอดของลำต้นเลยนะคะจะให้สีขาวค่ะสำหรับต้นใหญ่นี้จะเป็นสีชมพูเข้มแซมด้วยสีเขียวนี่ก็เลี้ยงมาหลายปีแล้วนะคะถึงได้ขนาดนี้
เหมาะที่จะปลูกเป็นไม้มงคลเชื่อว่าผู้ปลูกจะได้เป็นสิริมงคลและเป็นเศรษฐีพันล้านสมดังชื่อสุขสมใจปองเลยนะคะทุกคนและขอให้ทุกคนมีความสุขเนื่องในวันปีใหม่นี้ตรงกับปี2565บ้านสวนไก่แก้วก็ขอมอบพันไม้ที่เป็นมงคลนี้ให้มีความสุขกันทุกคนนะคะสมดังใจปองทุกๆสิ่งอย่างเลยค่ะขอขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อนกันขอบคุณค่ะบ๊ายบาย